สวัสดีค่ะเฮ้ยวันนี้นะคะหนูก็มารอรถบัสไปโรงเรียนเนาะตอนนี้ประมาณ8 โมงแล้วนะคะมานั่งรอรถบัสมาประมาณ8 โมง 5 นาทีเดินมาจากบ้านเหนื่อยมากดูผมฟูเลยวันนี้นะคะจะไปเรียนแล้วก็จะไปเดินเที่ยวที่ตุรกูด้วยเนาะคุณครูบอกว่าเรียนแค่ครึ่งวันนะคะแล้วเราก็จะไปเดินดูเมืองตุรกูนะคะเดี๋ยวมันก็จะถ่ายวิดีโอให้ดูด้วยนะคะว่าเมืองของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะไปค่ะบรรยากาศตอนช่วงเช้านะคะเพื่อนๆก็เงียบมากๆเลยเนาะฝั่งโน้นรถก็ผ่านไปผ่านมานะคะนี่นะคะที่รอรถบัสนะคะเล็กมากเลยเพราะว่าคนที่นี่ไม่ค่อยขึ้นรถบัสมากสักเท่าไหร่นะคะก็ทำแค่พอคนนั่งนะคะประมาณนี้ป้ายรถเมล์เงียบมากเมื่อวานก่อนนะคะมิวนั่งรถบัสมาคนเดียวคิดดูคือทางรถบัสอะมีมิวอยู่แค่คนเดียวนี่นะคะบรรยากาศรอบๆสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเดินเล่นที่ตุรกูนะคะก็มากับคุณครูเนาะก็มาเดินดูเรียนนอกสถานที่นะคะเดี๋ยวมิวก็จะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะเหนื่อยมากเดินขึ้นเขามากฝั่งนู้นฝนตกด้วยนะคะฝั่งนี้ว่าซื้อเฮ้ยบอยกับมันห่วงกับมันKuang sama on ni kanimeon you ba เหนื่อยมากบรรยากาศนะคะธรรมชาติมากเลยตามมาไว้เล่าระทำไมตอนนี้อยู่ข้างบนนะคะเพื่อนๆก็จะมาเดินชมพวกเขาเรียกอะไรนะเหมือนรูปปั้นนะคะนี่นะว้ายจะสามารถเอาเลยนี่สิไม่ดีลาบสิมาเลยนี่สิอิสาอยู่กับเพื่อนๆนะคะอันนี้ก็เป็นคนฟิลิปปินส์ดูผมนะคะเดินเปียกฝนมานะคะวันนี้ฝนตกไปค่ะก็มาไปก็ออนอันนี้บรรยากาศเนาะก็มานิเมออนอันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นแผนที่นะคะเพื่อนๆนี่นะพาเดินดูมิตาเซียล่ะคนเยอะมากเลยนะเด็กๆเนาะนู่นคุณครูอยู่ฝั่งนู้นกับเพื่อนๆนะคะวันนี้ไม่ค่อยมีคนมาเลยนะเพราะว่าเขากลับบ้านนะเขาไม่ค่อยอยากออกมาข้างนอกนะคะเอาลูกเพื่อนนะคะฝั่งนู้นนี่นะคะคนนี่นะคะเพื่อนๆเด็กๆเนาะก็มาเรียนรู้กันเยอะแยะมากมายเลยนะคะฝั่งนู้นบรรยากาศธรรมชาติมากSama pastas on pepperoni. Neuga oli sodassa, niin mä taistelin siellä. Ennen pelaamme siellä. Joo. วันนี้เรียนนอกสถานที่นะคะเพื่อนๆพาชมเมืองเนาะเหมือนรูปปั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะฝนตกบรรยากาศเต็มไปด้วยสีเขียวนะคะอันนี้อยู่กลางเมืองตุรกูนะคะเพื่อนๆอุ้ยมาว่ายสระว่ายน้ำให้เด็กนักเรียนนะเรียนนอกสถานที่บ่อยนะเขาไม่ค่อยบังคับเรียนนะคะเพื่อนๆเขาไม่ค่อยบังคับเรียนนะคือเรียนแบบอิสระนะคะสบายๆมาดูอันนี้ผลอะไรไม่รู้นะคะหมิวถามสามีว่ากินได้ไหมเขาบอกว่ากินไม่ได้นะคะนี่เห็นไหมออกเยอะมากเลยนะสีแดงเต็มต้นเลยเ
เพื่อนคนเวียดนามนะคะเขาจะแต่งงานวันที่24นี้นะคะเพื่อนๆแต่งงานตัวอะไรวันนี้พาชมธรรมชาติกล้องสั่นต้องขออภัยนะคะ เดินลงเขาแล้วนะฮะฮาลานอุ้ยมาเพื่อนบอกว่าอยากว่ายน้ำลงนะคะทางลงลื่นด้วยโอ้ my godยอดโอตาปาลิยอนวิดีโอตอนนี้นะคะมิวก็เดินป่ามิวก็มองไปตรงป่านะเพราะว่ากลัวเห็ดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะดูป่าข้างๆตอนนี้ฝนตกเริ่มหยุดตกแล้วนะคะเพื่อนบันไดโอ้โหโว้ยองก็ไหวเกียร์ไว้โยลิวกัสไอกาตามาไม่ตามาให้เพื่อนไปฝั่งโน้นนะคะมิวก็จะลงกับเพื่อนคนเวียดนามตรงนี้นะเพราะว่ามันใกล้กว่านะเพราะว่าเราเห็นรูปปั้นแล้วห่วงเขาฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นบาร์เนาะบาร์ที่นั่งดื่มกับเรือนะคะเพื่อนๆฝั่งนี้นะนี่นะคะมิวเคยไปนั่งบาร์หนูนะคะ2-3 ครั้งเนาะนะคะมากับเพื่อนอะไรเงี้ยเพื่อนสามีนะคะแล้วก็สามีมาด้วยนะคะนี่เขาจะเปิดเฉพาะตอนช่วงหน้าร้อนแค่นั้นนะคะเพราะว่าหน้าหนาวคนหนาวมากไม่ส่วนมากจะไม่ค่อยมาดื่มกันนะคะบรรยากาศนู่นฟังบรรยากาศตอนช่วงเย็นนะคะคนจะเยอะมากๆเลยนะเพราะว่าเขาอะมานั่งดื่มนะคะเพื่อนๆวันนี้ในตัวเมืองตุรกีเหม็นมากเลยนะคะต้นอะไรเล่าละวันนี้พาชมบรรยากาศในตัวเมืองด้วยเนาะเพราะว่าได้โอกาสมาเรียนนอกสถานที่ส่วนมากก็มาเรียนนะคะแต่มิวก็ไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยตุรกีนะคะเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดนะคะในประเทศฟินแลนด์นะคะเพื่อนๆเมืองหลวงแต่ก่อนนั้นนะคะก็เมืองตุรกีนะคะเป็นเมืองหลวงของประเทศฟินแลนด์แล้วก็ย้ายไปเป็นเฮลซิงกินะคะตอนนี้นะคะเมื่อก่อนตุรกีเป็นเมืองหลวงนะคะแล้วเขาก็เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเป็นเฮลซิงกิเนาะเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในฟินแลนด์ดูอันนี้บาร์นะคะนี่ใหญ่มากบางเรือนะคะเขาก็จะมีอาหารด้วยนะคะเหมือนบารีภาษาฟินเรียกว่าบารีส่วนร้านอาหารเขาจะเรียกว่าราวินตลานะคะน้ำนะคะเขียวมากเลยนี่เซ็นเลยเอาวิดาตุรกีนะคะเป็นวันฮากาปุงกีก็คือเขาเรียกอะไรนะเหมือนเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในฟินแลนด์นะคะเพื่อนๆแต่ก่อนนะเมืองนี้นะคะเป็นเมืองหลวงของฟินแลนด์นะคะแล้วเขาก็ได้เปลี่ยนเป็นเฮลซิงกินะคะนี่นะคุณครูก็จะสอนทุกครั้งเลยนะคะถ้าใครมาเรียนตอนช่วงแรกๆเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเมืองหลวงของที่ฟินแลนด์นะเมืองที่เก่าแก่ที่สุดก็คือเมืองตุรกีนะคะก็ตรงนี้เลยบรรยากาศรอบๆฝั่งนู้น
ปั้นคุณครูนะผมสั้นคุณครูผมสั้นนะคะนุ่นใส่เสื้อยีนจักรยานนะคะเพื่อนๆที่ทุกคนสามารถเช่าได้เนาะมิวก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะคะนี่นะน่าจะซื้อบัตรจากโทรศัพท์ได้หรือว่าเอามาตรีกแล้วก็สามารถขี่ได้เลยอ่ะ3 ยูโรน่าจะ3 ยูโรเนาะไอ้กะนี่นะคะก็เรียงแถวฮะUsiviikko Kiminen, joo. วันละ5 ยูโรนะคะวันละ5 ยูโร1 อาทิตย์10 ยูโรนี้1 เดือนบัวสิJoo, vuosi. 1 ปีก็40 ยูโรนะคะเพื่อนๆอันนี้มีเป็นชั่วโมงด้วยนะคะ30 นาที1 ยูโร1 ชั่วโมง2 ยูโร2 ชั่วโมง4 ยูโรเงี้ยมันก็จะบอกไปนะคะมาเอง Miksi paljon? 4 tuntia, 5 tuntia, 8 euroa, mutta tämä päivä, koko päivä 5 euroa. Koska kaikki ei voi koko päivä นี่นะคะวิว่าทุกเมืองน่าจะมีนะรถแบบสามารถเช่านะคะเช่ารถจักรยานเนาะนี่นะคะอันนี้ก็เช่าเหมือนกันนะคะเพื่อนๆก็มิวก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้องชาร์จแบบยังไงนะคะไม่รู้ว่ากี่บาทเนาะอันนี้เช่าเหมือนกันนะคะมิวเพิ่งเห็นนะคะเหมือนเพิ่งเห็นปีนี้แล้วมั้งเพิ่งเห็นเขามีเช่าทั่วเลยอะสินาเต้าตือมักซาเอ็นซีนไมเนี่ยอันนี้เช่าเหมือนกันสกูตเตอร์นี่เช่าเยอะเลยสะดวกสบายเนาะเวลาจอดเวลาเขาเช่าเสร็จแล้วใช่ไหมเขาก็ทิ้งตามทางอะเวลาเขาถึงบ้านถึงอะไรเงี้ยนะคะอันนี้สุดท้ายแล้วนะคะก็จะแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆนี่นะคะเวลาเขาเช่ามาแล้วนะคะเขาก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆบรรยากาศสวยมากๆเลยเนาะสีเขียวเกียรเลยโอ้ Xin chào, mình là bạn của Ní và ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดี แต่บิตลัวกีโตสเมซิโบ สวัสดีค่ะ พี่ก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮลโล บ้านอะไรบ้าง ตึกเก่าแก่นะคะเพื่อนๆนี่สวยมากก็ไม่น่าได้ด้วยกันโอ้ยว่าด้วยกันบ้าอะไรวะก็ตากันเลยไปกันอันว่าซื้อใช่นาการได้อยู่ จามบ้านของพี่ทำ อันนี้นะคะเป็นร้านคนจีนเนาะนี่นะคะ ให้เราจะเอาเงินเวกจะเอาเงินเวก คนไม่ค่อยเยอะนะคะ วันนี้วันศุกร์ด้วยแต่รถอาจจะติดหน่อยนะเมืองเขาสวยเนาะเมืองเก่าแก่นะคะตุเลยห่วง Siellä. Sitten vai parkki. Mutta
kamu bahas total yang minat sak minat itu auto เดี๋ยว ya naikเนี่ยหน้าอย่างนั้นโอ้ตัง ต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะแบตก็จะหมดแล้วนะคะมิก็จะไปหาสามีนะคะเขาตัดผมอยู่เนาะเดี๋ยวก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะหวังว่าเพื่อนจะชอบเนาะวันนี้พามานอกสถานที่นะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายแล้วซ่าเนาะเฮ้ยเฮ้ย hey hey bye bye ตามไปอีก อยู่ตรง12 ยูโรเองถูกมากเลยนะคะตัดผมชายเนาะ